นี้นะครับอยากจะให้พี่น้องดูระบบนะครับว่าอ้อยของเราเนี่ยที่เราใช้ระบบของผู้จัดการมันเข้าไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องดินเรื่องการให้ปุ๋ยแล้วก็เรื่องการให้ฮอร์โมนตามระบบเนี่ยสังเกตนะพี่หมายอ้อยนะครับมันจะโตอย่างต่อเนื่องดูฮะมันจะโตอย่างต่อเนื่องถามว่าถ้าพี่หมายตัดชาวนี้มันก็จะโตไปเรื่อยเรื่อยแต่ถ้ากล้องซูมเข้ามามันก็ไปเรื่อยไปเรื่อยมันโตอย่างต่อเนื่องเดี๋ยวเราจะลองตัดเทียบระหว่าง เทียบที่ออกดอก อันนี้คือประมาณ10 เดือนเนาะ10 เดือนอ้อย10 เดือนหน่อยๆเนี่ยกับอ้อยเป็นปีเนี่ยลองตัดดูข้างล่างๆเลยแล้วก็ส่งเลขเดี๋ยวตัดไปเล่นง่ายๆเลยมันจะโตอย่างต่อเนื่องครับพี่น้องเดี๋ยวเอาไปเทียบกับที่ออกดอก ว่าไปยังไงผมไม่เชื่อถ้าอ้อยออกดอกแล้วคนจะรู้ว่ามันถึงยาวขนาดไหนนี่พี่น้องไปนู่นเลยไปหาที่เทียบที่ออกดอกทีนี้มันเป็นการตัดเลยว่ามันต้องอ้อยมันออกดอกมันต้องตัดเนี่ยพี่น้องนี่ต้องการทันไหมเนี่ยที่อยากจะบอกคืออย่างนี้นะครับนี่ไงดูละเนี่ยของเราใช้ได้หมดเลยนะแต่ของเขาครับโบนี่ใช้ไม่ได้เนี่ยลองดูนะครับเวลาเทียบอ้อยให้เทียบพื้นเดียวกันถ้าพื้นเดียวกันน่ะถามว่าทำมาทั้งปีได้แค่นี้อันนี้ทำมาเกือบจะได้ปีได้แค่นี้แล้วอ้อยสังเกตอ้อยนะครับเดี๋ยวกล้องลองซูมดูนะครับอ้อยนะครับที่หมายไม่ได้ให้น้ำแล้วครับแห้งมันยังโตอย่างต่อเนื่องนะมันโตอย่างต่อเนื่องมันจะโตอย่างต่อเนื่องนะครับอ้อยมันจะโตอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะฮะมันโตอย่างต่อเนื่องนั่นหมายความว่าแต่หาของแปลงข้างๆครับดูเหมือนเขาจะหยุดโตละเขางันละนะฮะเพราะหมดปุ๊บงันเพราะอะไรเพราะว่าเคมีสารเคมีที่อยู่ตกค้างในดินด้วยนะทุกอย่างมีผลดูใบอ้อยก็รู้แล้วใบอ้อยไหมเป็นไงฮะนี่คือเป็นโรคเป็นโรคเกิดจากการใช้สารเคมีนะฮะหลายเพยนะฮะกับพี่หมายกับของพี่หมายเดี๋ยวฮะของพี่หมายดูฮะไม่มีนะฮะดูไม่มีก็อยากจะให้พี่น้องฝากดูนะถ้าอย่างนี้พี่น้องไม่ต้องกลัวพี่น้องคนละเรื่องคนละเรื่องเขาออกแล้วเนี่ยพี่น้องลองดูนะครับอยากจะให้พี่น้องลองเปรียบเทียบดูว่าวันนี้มันถึงเวลาหรือยังที่พี่น้องจะต้องเปลี่ยนแปลงแนวคิดนะครับถ้าไม่เปลี่ยนแนวคิดเรื่องหนี้สินก็ยังคงเดิมแต่ผมเชื่อว่าของพี่หมายนะครับเรื่องหนี้เรื่องสินเนี่ยเขาไม่รอพี่น้องละเขาไปละนะก็จะอยู่อย่างผมไม่มีหนี้สิ่งที่สำคัญนะหลังจากที่ขนอ้อยออกจากแปลงนี้แล้วเรามาติดตามวันนี้เอาแค่นี้ก่อนโอเค